คุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมความหวังดีของเราถึงกลายเป็นความอึดอัดของลูกแค่เราอ้าปากเตือนด้วยความห่วงใยลูกก็มักจะถอนหายใจเดินหนีหรือตอบกลับมาสั้นๆว่ารู้แล้วนะแม่ทั้งที่เราทำไปเพราะความรักแท้ๆแต่ทำไมยิ่งเราพยายามพร่ำสอนเขากลับยิ่งสร้างระยะห่างและถอยห่างจากเราออกไปทุกทีสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้ร็อกกับแก้วแม่แก้วค่ะวันนี้แม่แก้วจะมาชวนคุณแม่ทำสิ่งหนึ่งที่อาจจะฝืนใจคนเป็นแม่และขัดกับสัญชาตญาณความรักของเรามากที่สุดนั่นก็คือการหยุดสอนค่ะเพราะในทางหลักจิตวิทยาแล้วการหยุดสอนในวันที่ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่การหยุดรักแต่อย่างใดเลยนะคะแต่มันคือการทลายกำแพงคือการยกระดับความรักและเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดที่จะดึงลูกคนเดิมให้กลับมาสู่อ้อมกอดของเราได้อย่างเต็มใจอีกครั้งการที่เรายอมถอดหัวโขนของผู้ปกครองที่ต้องคอยชี้นำทางแล้วเปลี่ยนตัวเองมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกคือกุญแจสำคัญที่จะรักษาความสัมพันธ์อันล้ำค่านี้ไว้และนี่คือ3เรื่องสำคัญในชีวิตลูกที่คนเป็นแม่ต้องกล้าที่จะปล่อยมือและห้ามเข้าไปก้าวก่ายสั่งสอนอย่างเด็ดขาดหากเขาไม่ได้เอ่ยปากถามมีเรื่องอะไรบ้างเรามาสูดลมหายใจลึกๆและเปิดใจรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะเรื่องที่1คือเรื่องของการใช้เงินและการทำงานค่ะเราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งให้ได้นะคะว่าโลกของลูกในวันนี้หมุนเร็วกว่าโลกที่เราเคยเดินผ่านมามากมายเหลือเกินค่ะในยุคสมัยของคุณแม่ความมั่นคงอาจจะหมายถึงการรับราชการการทำงานในองค์กรใหญ่โตการตื่นเช้าออกไปทำงานและกลับบ้านตรงเวลาหรือการเก็บออมเงินทุกบาททุกสตางค์ไว้ในธนาคารแต่ในยุคของลูกรูปแบบการหาเงินและการสร้างความมั่นคงมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้วค่ะเด็กยุคนี้บางคนทำงานผ่านหน้าจอบางคนประกอบอาชีพอิสระที่เราไม่เคยแม้แต่จะรู้จักชื่อหรือบางคนอาจจะเลือกลงทุนในรูปแบบที่แปลกใหม่และมีความเสี่ยงในสายตาของเราเมื่อเราเอาประสบการณ์ความสำเร็จจากยุคของเราไปตัดสินหรือไปตีกรอบให้ชีวิตของเขาลูกจะรู้สึกทันทีเลยค่ะว่าเราไม่เข้าใจโลกของเขาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปิดประตูรับฟังในทางจิตวิทยานั้นมนุษย์ในวัยผู้ใหญ่มีความต้องการอิสระในการตัดสินใจเส้นทางชีวิตของตนเองอย่างสูงสุดค่ะการที่เราไปตักเตือนเรื่องหน้าที่การงานหรือการใช้เงินของเขาโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอมันไปกระทบความรู้สึกภาคภูมิใจในการพึ่งพาตนเองของเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตในสายตาแม่เสมอในทางหลักธรรมคำสอนเราสามารถนำหลักของกาลัญยุตาหรือการรู้จักการเวลามาปรับใช้เพื่อรักษาใจของเราเองได้ค่ะกาลัญยุตาในที่นี้คือการยอมรับความจริงตามกฎธรรมชาติว่าโลกได้เปลี่ยนผ่านไปแล้วสิ่งที่เคยถูกต้องและได้ผลดีในอดีตอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันเสมอไปเมื่อเราเข้าใจและยอมรับในความเป็นไปของการเวลาใจของเราก็จะคลายความยึดติดลงค่ะลองเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้จัดการชีวิตที่คอยชี้นิ้วสั่งมาเป็นเพียงกองเชียร์ที่คอยส่งรอยยิ้มและให้กำลังใจอยู่ข้างสนามดูนะคะคุณแม่ปล่อยให้เขาได้ทดลองได้ล้มลุกคลุกคลานและเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดในยุคสมัยของเขาเองและเมื่อใดที่เขาเหนื่อยล้าจนต้องเดินกลับมาหาหน้าที่ของเราก็เพียงแค่รินน้ำเย็นๆให้เขาสักแก้วแล้วบอกเขาว่าแม่เชื่อมั่นในตัวลูกนะเพียงเท่านี้ลูกก็จะรับรู้ได้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่โดยไม่ต้องมีคำสอนใดๆหลุดออกมาเลยค่ะเรื่องที่2คือเรื่องของการเลือกคู่ครองและการคบเพื่อนค่ะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่เปราะบางและอ่อนไหวที่สุดสำหรับหัวใจคนเป็นแม่เลยใช่ไหมคะเพราะเมื่อเรามองเห็นลูกกำลังจะตกลงปลงใจกับใครสักคน
หรือกำลังคบหาสมาคมกับเพื่อนกลุ่มไหนสายตาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์หลายสิบปีของเรามักจะมองทะลุไปถึงปัญหาที่อาจจะตามมาในอนาคตเรากลัวลูกจะเสียใจกลัวลูกจะถูกเอาเปรียบกลัวลูกจะต้องเจอกับความทุกข์แสนสาหัสสัญชาตญาณความเป็นแม่จึงมักจะสั่งให้เรากระโดดเข้าไปขวางเข้าไปตักเตือนและพยายามจะคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตลูกอย่างเข้มงวดแต่คุณแม่คะแก้วเชื่อว่าลึกๆในหัวใจของคนเป็นแม่ถ้าจะให้เรายืนมองดูเฉยๆโดยไม่ปริปากเตือนอะไรลูกเลยมันคงเป็นเรื่องที่ฝืนความรู้สึกและทำใจได้ยากมากแก้วไม่ได้หมายความว่าเราต้องหลับตาปล่อยผ่านในเรื่องที่เป็นอันตรายร้ายแรงนะคะแต่สำหรับเรื่องทัศนคติความชอบส่วนตัวหรือวิถีชีวิตทั่วไปที่ไม่ตรงใจเราต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถกางร่มปกป้องลูกไปได้ตลอดชีวิตค่ะมนุษย์ทุกคนต้องเติบโตผ่านบาดแผลและหยดน้ำตาของตัวเองการปล่อยให้เขาเปียกฝนบ้างอกหักบ้างหรือผิดหวังจากคนรอบข้างบ้างคือวิชาชีวิตหลักสูตรบังคับที่เขาต้องเรียนรู้และสอบผ่านด้วยหัวใจของเขาเองหากเราพยายามเข้าไปก้าวก่ายและสั่งสอนเรื่องความรักของลูกมากเกินไปมักจะจบลงด้วยการที่ลูกเลือกที่จะปกปิดบังความจริงและค่อยๆสร้างกำแพงกั้นเราออกจากโลกส่วนตัวของเขาเพราะเขากลัวเสียงตำหนิและกลัวว่าเราจะไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกในจุดนี้เรามาลองนำหลักธรรมเรื่องกัลยาณมิตรหรือความเป็นเพื่อนแท้มาใช้กับลูกในวัยผู้ใหญ่ดูนะคะคุณสมบัติของเพื่อนแท้ไม่ใช่การไม่ตักเตือนกันเลยนะคะแต่เพื่อนแท้จะเตือนด้วยความห่วงใยในจังหวะที่เหมาะสมเป็นการเตือนเพียงครั้งเดียวเพื่อดึงสติแล้วเคารพการตัดสินใจของเพื่อนโดยไม่พร่ำบ่นซ้ำซากหรือใช้คำขู่บังคับค่ะลองเปลี่ยนบทบาทจากผู้ปกป้องที่คอยตั้งป้อมจับผิดมาเป็นเพื่อนสนิทที่คอยรับฟังอย่างลึกซึ้งดูนะคะเมื่อลูกเห็นว่าเราไม่ด่วนพิพากษาคนที่เขารักเขาจะรู้สึกปลอดภัยที่จะแบ่งปันเรื่องราวชีวิตให้เราฟังและในวันที่เขาต้องเผชิญกับความผิดหวังหรือหัวใจสลายเขาจะไม่ลังเลเลยที่จะวิ่งกลับมาซบลงที่ตักของเราเป็นคนแรกหน้าที่ของเราในวันนั้นไม่ใช่การซ้ำเติมว่าเห็นไหมแม่บอกแล้วแต่คือการลูบหัวเขาเบาๆซับน้ำตาให้เขาและบอกว่าไม่เป็นไรนะลูกแม่อยู่ตรงนี้เสมอนี่แหละค่ะคืออานุภาพของการเป็นกัลยาณมิตรที่ลูกทุกคนโหยหาเรื่องที่ 3 คือเรื่องของการเลี้ยงหลานค่ะนี่คือด่านปราบเซียนของคุณแม่หลายๆท่านเลยนะคะเมื่อลูกของเราเติบโตจนมีครอบครัวและมีโซ่ทองคล้องใจความรักความผูกพันที่เรามีต่อลูกก็ถูกส่งทอดต่อไปยังหลานตัวน้อยอย่างล้นทะลักด้วยความที่เราเคยผ่านการเลี้ยงดูเด็กทารกมาแล้วอย่างโชคโชนผ่านการอาบน้ำป้อนข้าวรักษายามเจ็บไข้มาจนชำนาญเราจึงมักจะเผลอเอาความหวังดีและประสบการณ์เหล่านั้นเข้าไปชี้แนะ สั่งสอนหรือถึงขั้นเข้าไปก้าวก่ายวิธีการเลี้ยงลูกของเขาโดยไม่รู้ตัวแต่สิ่งหนึ่งที่แก้วอยากชวนคุณแม่ลองมองในมุมของเขาก็คือลูกของเราในวันนี้เขาได้เติบโตและสวมบทบาทเป็นพ่อแม่คนอย่างเต็มตัวแล้วค่ะครอบครัวใหม่ที่เขาสร้างขึ้นคืออาณาจักรส่วนตัวของเขาการที่เราเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าวิธีเลี้ยงลูกของเขาไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องการพาเข้านอนหรือเรื่องการสอนหนังสือมันไม่ได้แปลว่าเราหวังดีในมุมมองของเขาเลยนะคะแต่มันแปลว่าเรากำลังล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัวและกำลังทำลายความมั่นใจในการเป็นพ่อแม่ของเขาอย่างรุนแรงค่ะในจุดนี้แก้วอยากให้น้อมนำหลักธรรมเรื่องอปจายนมัยหรือบุญที่เกิดจากความอ่อนน้อมถ่อมตนและการให้เกียรติซึ่งกันและกันมาใช้เพื่อรักษาสันติสุขในครอบครัวค่ะความอ่อนน้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการที่ผู้ใหญ่ต้องไปก้มหัวให้ผู้น้อยแต่อย่างใดนะคะแต่มันหมายถึงการให้เกียรติเคารพในสิทธิ์และเคารพในความเป็นครอบครัวใหม่ของเขาค่ะการที่เราเว้นระยะห่างถอยออกมา1 ก้าวและมอบสิทธิ์ขาดให้เขาและคู่ชีวิตได้ตกลงวิธีการเลี้ยงดูเด็กน้อยด้วยตัวของเขาเองคือการให้เกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ปู่ย่าตายายจะมอบให้ได้ค่ะปล่อยให้เขาได้สร้างกฎระเบียบในบ้านของเขา
ปล่อยให้เขาได้เลือกวิธีการสอนหลานในแบบที่เขาและคู่ชีวิตเชื่อมั่นหน้าที่ของเราคือการเป็นผู้สนับสนุนที่ใจดีเล่นกับหลานให้เต็มที่มอบความอบอุ่นให้หลานอย่างเต็มเปี่ยมและจะให้คำแนะนำก็ต่อเมื่อลูกเดินมาขอคำปรึกษาเท่านั้นการให้เกียรติเช่นนี้ล่ะค่ะที่จะนำมาซึ่งความเกรงอกเกรงใจและทำให้ครอบครัวใหญ่ของเรามีแต่ความสงบร่มเย็นค่ะคุณแม่คะ การที่เราถอยออกมาไม่เข้าไปสอนไม่เข้าไปสั่งหากเขาไม่ได้ร้องขอมันอาจจะฝืนใจและขัดกับความรู้สึกของเราในตอนแรกนะคะเพราะสัญชาตญาณความเป็นแม่ของเรามันคอยแต่จะปกป้องดูแลเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ในท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ของการปล่อยวางนั้นมันหอมหวานและงดงามเสมอค่ะหลังจากที่คุณแม่ได้ลองนำหลักธรรมและมุมมองทางจิตวิทยาทั้ง3ข้อนี้ไปปรับใช้คุณแม่จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์เลยค่ะคุณแม่จะสามารถปลดล็อกความกังวลที่แบกไว้บนบ่ามานานปีอาการน้อยอกน้อยใจเวลาที่ลูกไม่ค่อยเชื่อฟังก็จะค่อยๆมาลายหายไปเราจะไม่ต้องมานั่งเหนื่อยล้าหรือหมดพลังไปกับการพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาอีกต่อไปแต่สิ่งที่คุณแม่จะได้รับกลับคืนมาคือความสงบสุขในหัวใจและความสุขที่แท้จริงจากการได้เฝ้ามองลูกรักของเราค่อยๆเติบโตผลิบานและยืนหยัดต่อสู้กับโลกใบนี้ได้อย่างสง่างามในรูปแบบของเขาเองถึงวันนั้นเมื่อเขาแข็งแกร่งพอเขาจะเป็นฝ่ายเดินกลับมาหาเราด้วยความรักและความเคารพที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะส่วนตัวเราเองเมื่อปล่อยวางความกังวลเรื่องของลูกลงได้แล้วเวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็คือเวลาทองของเราอย่างแท้จริงค่ะการที่เรายอมก้าวถอยหลังออกมา1 ก้าวไม่ใช่การถูกลดความสำคัญลงไปเลยนะคะแต่มันคือการได้เลื่อนขั้นขึ้นมานั่งในที่นั่งที่ดีที่สุดเพื่อเฝ้าชมความสำเร็จของชีวิตลูกที่เราฟูมฟักมากับมืออย่างภาคภูมิใจต่างหากค่ะแก้วอยากให้คุณแม่วางความกังวลใจทั้งหลายลงนะคะ2 มือที่เคยหยาบกร้านจากการทำงานหนักเพื่อทุกคนมาตลอดวันนี้ถึงเวลาแล้วที่มันจะได้หยุดพักและใช้เพื่อโอบกอดตัวเองด้วยความรักเพราะต้นไม้ใหญ่ที่ชื่อว่าครอบครัวที่มันแตกกิ่งก้านสาขาและแข็งแรงได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะหยาดเหงื่อและความทุ่มเทของแม่ทั้งนั้นค่ะหากเรื่องราวในวันนี้ช่วยคลายปมในใจและทำให้คุณแม่รู้สึกเบาสบายขึ้นแม่แก้วฝากส่งต่อกำลังใจนี้ไปถึงเพื่อนๆของคุณแม่หรือใครก็ตามที่กำลังแบกความกังวลใจเรื่องลูกหลานอยู่นะคะให้คลิปนี้เป็นเสมือนอ้อมกอดและกำลังใจที่ช่วยกระซิบบอกหัวใจคนเป็นแม่ด้วยกันว่าการถอยออกมา1 ก้าวไม่ใช่การทอดทิ้งแต่คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและเตรียมรอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดไว้รอคอยลูกเสมอก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้แก้วขอส่งความปรารถนาดีอวยพรให้หัวใจของคุณแม่ทุกท่านเบาสบายและเป็นอิสระจากความห่วงใยทั้งปวงขอให้ความรักความเมตตาที่ท่านเสียสละมาทั้งชีวิตจงกลายเป็นสายน้ำเย็นที่คอยหล่อเลี้ยงหัวใจของท่านให้พบกับความสุขอันบริสุทธิ์ตราบนานเท่านานยิ้มรับวันใหม่ด้วยใจที่ปล่อยวางนะคะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัวทำชีวิตในทุกๆวันให้เบิกบานและงดงามที่สุดแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ